ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ QMM Podcast ค่ะวันนี้อยู่กับมุกนะคะพี่ต้นครับผมพี่ต้นคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปผจญภัยที่ไหนกันดีคะเห็นบอกว่าเป็นเรื่องราวระดับโลกที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆมาเป็นพันปีเลยวันนี้พี่จะพามุกและคุณผู้ฟังดำดิ่งลงไปใต้พื้นดินครับไม่ใช่แค่เมตร2 เมตรหรือแค่ห้องใต้ดินเล็กๆนะแต่เราจะลงไปลึกถึง85 เมตรฮะ85 เมตรนั่นมันความลึกระดับตึกเกือบ30 ชั้นเลยนะคะพี่ต้นดำดินลงไปทำไมคะไปขุดหาสมบัติหรือไปสำรวจถ้ำแบบในหนังแอคชั่นคะไม่ใช่สมบัติครับมุกแต่สิ่งที่เราจะไปดูกันวันนี้มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ประเมินค่าไม่ได้มันคือเมืองทั้งเมืองที่ซ่อนอยู่ใต้ดินอย่างแนบเนียนเมืองที่เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่พร้อมๆกันถึง 20,000 คน20,000 คนลงไปอยู่กันแออัดใต้ดินเนี่ยนะคะเขาหายใจกันยังไงแล้วเขาลงไปอยู่ทำไมคะแสงอาทิตย์ก็ไม่มีน้ำล่ะอาหารล่ะโอ้ยมุกนึกภาพไม่ออกเลยค่ะนั่นแหละครับคือความตื่นเต้นของ EP นี้วันนี้เราจะไปเจาะลึกถอดรหัสทุกซอกทุกมุมของเดริงกูยูมหานครใต้ดินที่ใหญ่และลึกที่สุดในประเทศตุรกีกันครับเรื่องมันเริ่มขึ้นในปีคศ1963ครับที่เมืองคัปปาโดเกียประเทศตุรกีคัปปาโดเกียเมืองท่องเที่ยวที่เขาฮิตไปขึ้นบอลลูนลมร้อนตอนพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อดูวิวภูเขาหินรูปทรงแปลกๆคล้ายๆปล่องไฟนางฟ้าใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับเมืองนั้นแหละวิวข้างบนว่าสวยและดูเหมือนดินแดนในเทพนิยายแล้วแต่ความลับที่ยิ่งใหญ่กว่ามันซ่อนอยู่ใต้เท้าของนักท่องเที่ยวเหล่านั้นเองย้อนกลับไปปี 1963 มีเรื่องเล่าที่ทั้งตลกและน่าทึ่งเกี่ยวกับชายชาวตุรกีคนหนึ่งครับเขากำลังซ่อมแซมบ้านของตัวเองอยู่ครับค่ะซ่อมบ้านแล้วยังไงต่อคะพี่ต้นตามตำนานท้องถิ่นเล่าว่าลุงคนนี้แกเลี้ยงไก่ไว้แล้ววันนั้นไก่ของแกตัวหนึ่งมันวิ่งหนีมุดเข้าไปในรอยแยกของกำแพงห้องใต้ดินแกก็เลยเอาค้อนไปทุบกำแพงหินเก่าๆหวังจะจับไก่ออกมาปกปกปกแต่พอทุบจนกำแพงพังคลืนลงมาเป็นรูโหว่สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่แค่ซอกแคบๆหรือรังหนูครับมุกแต่เป็นอย่าบอกนะว่าเจอโครงกระดูกเขาเจอกับทางเดินมืดๆที่สกัดจากหินทอดยาวลงไปใต้ดินลึกจนมองไม่เห็นปลายทางลมเย็นเยียบพัดสวนขึ้นมาจากความมืดมิดนั้นเลยเฮ้ยขนลุกเลยค่ะถ้าเป็นมุกวิ่งหนีตั้งแต่ลมเย็นๆพัดมาแล้วนะไม่กล้าเดินเข้าไปหรอกเหมือนทางลงไปปรโลกเลย ลุงแกก็คงกลัวแหละครับแต่แกก็ตัดสินใจจุดตะเกียงแล้วค่อยๆเดินตามทางนั้นไปและพอแกเดินเข้าไปแกก็พบกับห้องโถงทางแยกซอกซอยที่เชื่อมต่อกันไปมาไม่จบไม่สิ้นและนั่นคือวินาทีที่โลกยุคใหม่ได้ค้นพบเดริงกูยูมหานครใต้ดินที่ใหญ่และลึกที่สุดในประเทศตุรกีโหจากแค่ตามหาไก่หายกลายเป็นการค้นพบทางโบราณคดีระดับโลกไปเลยค่ะใช่ครับพอทีมนักโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสำรวจเขาก็ต้องช็อกจนตาค้างเพราะมันไม่ใช่แค่ถ้ำหลบภัยชั่วคราวแต่มันคือโครงสร้างทางวิศวกรรมขนาดยักษ์ที่มีความลึกถึง18 ชั้นครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางมหาศาลมากพี่ต้นคะมุกสงสัยอย่างหนึ่งการจะขุดหินลึกลงไป18 ชั้นเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่มีรถแบ็คโฮไม่มีสว่านไฟฟ้าหรือระเบิดไดนาไมต์เหมือนยุคนี้ไม่ใช่หรอคะเขาใช้อะไรขุดคะเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับมุกกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์โบราณสร้างเมืองนี้ได้ไม่ใช่แค่เครื่องมือวิเศษหรอกครับแต่เป็นเพราะธรรมชาติเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วธรรมชาติเตรียมไว้ให้ยังไงคะต้องย้อนกลับไปหลายล้านปีก่อนพื้นที่คัปปาโดเกียเคยเกิดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่เท่าฐานและลาวาพ่นออกมาทับถมกันหนาเตอะนานวันเข้ามันก็อัดแน่นกลายเป็นหินที่เรียกว่าหินทูฟาครับหินทูฟาไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยค่ะมันต่างจากหินแกรนิตหรือหินภูเขาไฟทั่วไปยังไงคะความมหัศจรรย์ของหินทูฟาคือตอนที่มันอยู่ใต้ดินและยังไม่โดนอากาศมันจะมีความอ่อนนุ่มมากครับมุกนุ่มขนาดที่ว่าใช้แค่ผลัวจอบหรือเสียมที่ทำจากสำริดหรือเหล็กธรรมดาก็สามารถสกัดหรือแกะสลักมันออกเป็นก้อนๆง่ายเหมือนเราตักไอศครีมหรือแกะสลักดินเหนียวเลยว้าวแปลว่าตอนขุดก็ไม่ได้ออกแรงเลือดตาแทบกระเด็นขนาดนั้นสิคะเนี่ยถูกต้องครับแต่ความเจ๋งขั้นกว่าคือพอสกัดหินออกเป็นห้องเป็นทางเดินแล้วหินทูฟาที่ถูกเปิดออกมารับสัมผัสกับอากาศมันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีและค่อยๆแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเปราะหินที่แข็งแกร่งทนทานอย่างเหลือเชื่อเลยครับโหนี่มันเหมือนปูนซีเมนต์ธรรมชาติชัดๆขุดง่ายตอนสร้างแต่พอมันแห้งก็กลายเป็นป้อมปราการที่ไม่มีวันถล่มสุดยอดมากค่ะใช่ครับโครงสร้างนี้แข็งแรงมาก
แม้แต่แผ่นดินไหวหลายครั้งในตุรกีตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาก็ทำอะไรเมืองใต้ดินเดริงกุยูไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเลยเอาละครับมุกและคุณผู้ฟังหลับตาแล้วจินตนาการตามพี่นะนึกภาพว่าเรากำลังถือตะเกียงน้ำมันค่อยๆเดินก้าวลงบันไดหินแคบที่สกัดเข้าไปในเนื้อหินทางเดินแคบและเพดานต่ำมากเลยค่ะพี่ต้นมุกต้องก้มหัวเดินเลยนะเนี่ยเดินสวนกันไม่ได้แน่นอนเขาตั้งใจสร้างให้ทั้งแคบและเตี้ยครับมุกไม่ใช่เพราะขี้เกียจขุดนะแต่เป็นยุทธวิธีทางทหารล้วนๆการทำทางเดินแคบๆจะบังคับให้ศัตรูต้องเดินเรียงเดี่ยวเข้ามาทีละคนแถมยังต้องก้มหัวเดินทำให้ไม่สามารถแกว่งดาบหรือใช้อาวุธยาวๆได้ถนัดคนที่ตั้งรับอยู่ข้างล่างก็จัดการได้สบายๆครับโอ้โหคิดรอบคอบถึงสรีระและการต่อสู้เลยล้ำลึกมากพอเราเดินผ่านอุโมงค์แคบๆลงมาถึงชั้นแรกและชั้นที่2ถ่ายสิครับว่าเราจะเจอสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเป็นอย่างแรกแขกไปใครมาก็ต้องเจอห้องรับแขกหรือไม่ก็ห้องเก็บเสบียงคะผิดครับชั้นบนสุดของเมืองใต้ดินคือคอกสัตว์ครับมุกคอกสัตว์เดี๋ยวเอาวัวเอาแกะไก่ม้าลงมาอยู่ใต้ดินด้วยเนี่ยนะคะกลิ่นไม่ตลบอบอวนเหรอคะเรื่องกลิ่นก็คงต้องทนกันหน่อยแหละครับ ที่เขาเอาสัตว์เลี้ยงไว้ชั้น1และชั้น2มีเหตุผลสำคัญ2ข้อครับข้อแรกคือสัตว์มันตัวใหญ่การจะต้อนฝูงวัวฝูงม้าลงบันไดแคบๆไปลึกๆมันทำไม่ได้ครับแค่ลงมาชั้น2ชั้นก็ลำบากแล้วอ๋อจริงด้วยคืนให้วัวเดินลงบันไดวัน10ชั้นคงขากระเพกกันพอดีเหตุผลที่2คือสัตว์พวกนี้มันแผ่ความร้อนออกมาจากร่างกายครับอุณหภูมิใต้ดินมันจะเย็นคงที่ประมาณ13องศาเซลเซียสการมีฝูงสัตว์อยู่ชั้นบนจะช่วยเป็นเหมือนฮีตเตอร์ธรรมชาติที่แผ่ความอบอุ่นลงไปสู่ชั้นล่างๆได้ด้วยครับฉลาดอีกแล้วใช้สัตว์เป็นทั้งเสบียงเป็นพาหนะและเป็นเครื่องทำความร้อนไปในตัวคราวนี้เรามุดลงไปลึกอีกนิดสู่ชั้นที่ 3-5 ครับโซนนี้จะเป็นโซนที่พักอาศัยมุกจะเริ่มเห็นห้องโถงกว้างขึ้นมีการแบ่งเป็นห้องนอนของแต่ละครอบครัวมีร่องสำหรับวางตะเกียงน้ำมันลินซีดเพื่อให้แสงสว่างตลอดเวลาแล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะคนต้อง 20,000 คนทำกับข้าวกันยังไงคะเขาจะมีห้องครัวส่วนกลางขนาดใหญ่ครับทุกวันนี้ถ้าลงไปดูเรายังเห็นรอยเขม่าไฟสีดำติดอยู่ตามเพดานและผนังหินอยู่เลยมีหินโมแป้งสำหรับทำขนมปังมีห้องเก็บเสบียงที่สกัดเป็นชั้นๆบนกำแพงเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ต้นถ้าเขาก่อไฟทำกับข้าวหรือจุดตะเกียงกันเป็นหมื่นๆดวงใต้ดินแบบนี้ควันมันไม่อบอวมจนสูดคาร์บอนมอนอกไซด์ตายกันหมดเหรอคะนี่คือไฮไลท์ทางวิศวกรรมที่นักวิทยาศาสตร์ยุคนี้ยังต้องซู6ครับเมืองนี้มีระบบระบายอากาศส่วนกลางที่อลังการมากเขาสร้างปล่องระบายอากาศหลักขนาดใหญ่ยักษ์เจาะตรงลงมาจากผิวดินลึกทะลุลงไปถึง55เมตรเลยครับ55เมตรเจาะยังไงให้ตรงเป๊ะขนาดนั้นเนี่ยปล่องใหญ่นี้ทำหน้าที่เหมือนปอดของเมืองครับคอยดูดอากาศบริสุทธิ์จากข้างบนลงมาและจากปล่องใหญ่ก็จะมีท่อลมเล็กๆแตกแขนงออกไปอีกกว่า 15,000 ท่อเลยครับกระจายไปตามห้องต่างๆทุกซอกทุกมุมเพื่อดึงควันเสียออกไปและเติมออกซิเจนเข้ามาทำให้คนที่อยู่ชั้นล่างสุดหายใจได้สะดวกเหมือนอยู่บนดินเลยครับระบบท่อแอร์ยุคหินไม่น่าเชื่อว่าคนโบราณจะเข้าใจเรื่องทิศทางลมและแรงดันอากาศได้เป๊ะขนาดนี้ยังไม่หมดนะความไฮโซของชาวเดรินกุยุยเดินลึกลงไปอีกนิดเราจะเจอโรงบ่มไวน์และมีอ่างหินสำหรับย่ำบีบน้ำองุ่นด้วยโอ้ยหนีตายลงมาซ่อนตัวใต้ดินยังมีกระจิตกระใจพกอ่างมาหมักไวน์กินกันอีกเนี่ยนะคะเนี่ยสายปาร์ตี้ของแท้เลย น้ำเปล่ามันอาจจะหายากและเก็บรักษายากนะครับไวน์มันเก็บได้นานกว่าแถมดื่มแล้วร่างกายอบอุ่นด้วยแต่ไม่ได้มีแค่วงเล่านะเขามีโรงเรียนด้วยครับมุกมีโรงเรียนสอนหนังสือด้วยเหรอคะใช่ครับมีห้องโถงกว้างที่สกัดเพดานเป็นรูปทรงกระบอกโค้งสวยงามมากมีที่นั่งหินเรียงกันสำหรับเด็กๆใช้เป็นที่เรียนหนังสือและศึกษาศาสนาและถ้าลงไปถึงชั้นที่7เราจะพบกับโบสถ์รูปไม้กางเขนขนาดใหญ่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับฟังดูแล้วที่นี่ไม่ใช่แค่หลุมหลบภัยชั่วคราวแล้วล่ะค่ะแต่มันคือมหานครที่จำลองระบบนิเวศบนดินลงมาไว้ข้างล่างครบทุกอย่างเลยเขาสามารถใช้ชีวิตแต่งงานคลอดลูกเรียนหนังสือยันสวดมนต์ได้โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นไปเจอแสงอาทิตย์เลยแต่พี่ต้นคะต่อให้ข้างในสบายแค่ไหนถ้าสมมติว่าศัตรูหาทางเข้าเจอแล้วบุกแห่กันลงมาล่ะคะเข้ามาทางกำแพงบ้านลุงคนนั้นก็ได้นี่คะ
เรื่องความปลอดภัยคือสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเลยครับมุกศัตรูอาจจะหาทางเข้าเจอแต่การจะบุกทะลวงเข้าไปถึงตัวคนข้างในบอกเลยว่าไม่มีทางครับ เขามีกับดักอะไรซ่อนไว้คะ อย่างแรกเลยตามทางเดินแคบๆที่เชื่อมระหว่างชั้นแต่ละจุดจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าประตูหินทรงกลมหรือ millstone doors ครับรูปร่างมันเหมือนโดนัทหินยักษ์หรือล้อเกวียนหินตันขนาดใหญ่มากน้ำหนักแต่ละก้อนตกประมาณ500กิโลกรัม 500 โล ครึ่งตันเลยนะคะเนี่ย แล้วจะเลื่อนปิดเปิดยังไงคะเนี่ย ไม่ทับนิ้วเท้าแบนเหรอคะ ประตูหินพวกนี้จะถูกซ่อนอยู่ในรอยบากของกำแพงครับมุก พอมีภัยมาคนข้างในแค่ถอดสลักไม้ออก แล้วกลิ้งหินก้อนนี้ออกมาตามร่อง มันก็จะปิดกั้นทางเดินได้สนิทแบบพอดิบพอดี และความอัจฉริยะคือมันไม่ได้ถูกออกแบบให้ดึงกลับได้ง่ายๆ มันสามารถเลื่อนปิดเปิดได้จากด้านในเท่านั้นศัตรูที่อยู่ข้างนอกต่อให้มี10คนผลักหรือเอาค้อนมาทุบก็ไม่มีทางพังประตูหินหนาครึ่งเมตรนี้เข้ามาได้ครับเหมือนประตูนิรภัยตู้เซฟระดับธนาคารชาติเลย แถมพี่บอกว่ามันเหมือนโดนัทใช่ไหมครับแปลว่าตรงกลางมันมีรูเล็กๆอยู่เอาไว้ทำไมรู้ไหมครับ เอาไว้มองดูหน้าศัตรู เป็นตาแมวหรือเปล่าคะ ตาแมวก็ใช่ครับแต่มันดุดันกว่านั้นรูตรงกลางนี้เอาไว้ให้ทหารข้างในแทงหอกสวนออกไปเสียบศัตรูครับหรือไม่ก็เอาไว้ยิงธนูใส่หรือเทน้ำมันเดือดๆน้ำร้อนราวใส่พวกที่พยายามจะมาพังประตูโอ้ยโหดมากซาดิสสุดๆแต่ก็เข้าใจได้นะคะในยุคสงครามถ้าใจดีก็คงตายกันทั้งเมืองยังไม่พอนะครับทางเดินใต้ดินนี้ยังถูกออกแบบเป็นเขาวงกตแบบสมบูรณ์แบบมีทางตันมีหลุมพรางดักให้ตกลงไปมีบันไดหลอกที่เดินไปแล้วเจอแต่กำแพงตันคนที่ไม่คุ้นทางลงมาปุ๊บหลงทางแน่นอนครับปิดประตูขังตัวเองแน่นหนาขนาดนี้แล้วถ้าศัตรูใช้วิธีล้อมเมืองไว้ทำอนล่ะคะกะจะให้อดน้ำตายเขาจะทำยังไงนี่ก็เป็นอีกจุดที่ล้ำหน้ามากเมืองนี้มีบ่อน้ำใต้ดินหลายบ่อครับแต่เขาจะไม่ขุดเจาะให้ทะลุไปจนถึงผิวดินเด็ดขาดอ้าวทำไมล่ะคะถ้าเจาะทะลุก็จะได้รองน้ำฝนได้ด้วยนี่คะเพราะเขาป้องกันศัตรูเล่นตุกติกครับถ้าบ่อน้ำเชื่อมถึงข้างบนศัตรูอาจจะโยนยาพิษหรือโยนซากศพสัตว์เน่าๆลงมาปนเปื้อนแหล่งน้ำเขาเลยพึ่งพาเฉพาะน้ำบาดาลลึกที่ไหลอยู่ใต้ชั้นหินชั้นล่างสุดเท่านั้นซึ่งน้ำบาดาลนี้สะอาดและมีให้ดื่มตลอดทั้งปีทำให้พวกเขาสามารถกบดานอยู่ใต้ดินได้ยาวนานเป็นปีๆโดยไม่ขาดแคลนน้ำเลยครับฟังความอลังการมาถึงขนาดนี้มุกสมใสมากเลยค่ะพี่ต้นสรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนริเริ่มสร้างเมืองเดรินกูยูคะอย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือเอเลี่ยนเหมือนพวกทฤษฎีสมคบคิด ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแน่นอนครับฝีมือมนุษย์ 100% นี่แหละแต่นักประวัติศาสตร์ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าใครเป็นสถาปนิกรุ่นแรกที่เริ่มสับจอบลงไปในดินทฤษฎีที่เก่าแก่ที่สุดเชื่อว่าอาจจะเป็นฝีมือของชาวฮิตไทต์เมื่อประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตกาลหรือกว่า 3,000 ปีที่แล้วครับแต่ทฤษฎีที่คนยอมรับกันมากกว่าคือฝีมือของชาวฟริเจียนเมื่อประมาณช่วงศตวรรษที่ 8-7 ก่อนคริสตกาลครับเพราะชนชาติฟริเจียนเนี่ยเขาขึ้นชื่อและเก่งกาจเรื่องงานสถาปัตยกรรมที่สกัดและแกะสลักหน้าผาหินเป็นอย่างมากแปลว่าเริ่มขุดกันตั้งแต่ก่อนยุคพระเยซูเกิดอีกนะคะเนี่ยถูกต้องครับแต่คนที่เข้ามาใช้งานเมืองนี้แบบเต็มรูปแบบที่สุดขุดขยายเพิ่มชั้นล่างๆจนมันกลายเป็นมหานครใต้ดินแบบที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือชาวคริสเตียนยุคแรกครับมุกคริสเตียนยุคที่ศาสนาคริสต์เพิ่งเริ่มก่อตั้งเผยแผ่ใหม่ๆใช่ไหมคะทำไมพวกเขาต้องลงไปอยู่ใต้ดินล่ะคะใช่ครับในยุคนั้นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อขัดแย้งกับผู้ปกครองอย่างจักรวรรดิโรมันครับชาวคริสเตียนถูกกดขี่จับไปทรมานโยนให้สิงโตโรมกินและถูกกวาดล้างอย่างหนักพวกเขาเลยต้องอพยพหนีตายมาหลบซ่อนตัวในภูมิภาคคาปาโดเกียนี่แหละครับลองจินตนาการดูนะครับมุกพอมีคนส่งข่าวว่ากองทหารโรมันกำลังควบม้าฝุ่นตลบมาแต่ไกลชาวบ้านข้างบนจะส่งสัญญาณเตือนภัยทิ้งไร่นาแล้วพากันต้อนสัตว์หอบลูกจูงหลานมุดลงหายไปในรูใต้ดินปิดประตูหินล็อกปั่นทิ้งให้ข้างบนกลายเป็นแค่หมู่บ้านร้างที่ว่างเปล่าทหารโรมันมาถึงก็งงเป็นไก่ตาแตกสิครับคนเป็นหมื่นๆหายวับไปกับตาโอ้โหเป็นการเล่นซ่อนแอบเอาชีวิตรอดที่สเกลใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะเนี่ยและประวัติศาสตร์การหลบซ่อนนี้ไม่ได้จบแค่ยุคโรมันนะครับต่อมาในยุคสงครามอาหรับไบเซนไทน์ในช่วงศตวรรษที่ 8-12 เมืองใต้ดินนี้ก็ยังถูกใช้เป็นที่หลบภัยจากการรุกรานของชาวมุสลิมอาหรับอย่างต่อเนื่องมาอีกหลายร้อยปีครับ
ที่พีคไปกว่านั้นคือเดลิงกูยูไม่ใช่เมืองใต้ดินเมืองเดียวในตุรกีนะครับนักโบราณคดีค้นพบว่ามันมีอุโมงค์ลับใต้ดินความยาวถึง8กิโลเมตรที่ขุดเจาะเชื่อมโยงเมืองเดลิงกูยูเข้ากับไคมักลีซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมืองใต้ดินที่อยู่ใกล้เคียงกันครับ8 กิโลเมตรใต้ดินทะลวงอุโมงค์เชื่อมหากันเป็นเครือข่ายแมงมุมเลยเหรอคะเนี่ยเหมือนระบบรถไฟใต้ดินสมัยนี้เลยใช่ครับเป็นเครือข่ายใต้ดินที่ยิ่งใหญ่มากจนกระทั่งช่วงต้นศตวรรษที่ 20ที่เกิดการแลกเปลี่ยนประชากรระหว่างกรีซและตุรกีชาวคริสเตียนกรีกออร์โธดอกซ์อพยพออกไปหมดเมืองนี้ถึงถูกทิ้งร้างไม่มีใครลงไปใช้อีกและค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำกลายเป็นแค่ตำนานปรัมปราก่อนที่ลุงตุรกีคนนั้นจะเอาค้อนไปทุบกำแพงเจอในปี 1963อย่างที่พี่เล่าไปตอนต้นนั่นแหละครับฟังเรื่องราวทั้งหมดจบแล้วมุกรู้สึกทึ่งและขนลุกในความสามารถของมนุษย์เราจริงๆค่ะพี่ต้นมันมหัศจรรย์มากใช่ครับมุกตอนพี่อ่านข้อมูลเจาะลึกของเมืองนี้ครั้งแรกพี่สัมผัสได้ถึงคำว่าสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของมนุษย์เราอย่างแท้จริงเลยนะครับจริงค่ะลองคิดเปรียบเทียบดูสิคะคนสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกอะไรเลยมีแค่2มือกับเครื่องมือทื่อๆแถมยังต้องเจอกับความหวาดกลัวจากการถูกตามล่าตลอดเวลาแต่พวกเขากลับเปลี่ยนหน้าผาและพื้นดินแข็งๆให้เป็นเมืองลึก18ชั้นจุคนได้ตั้ง 20,000 คนแถมระบบนิเวศสมบูรณ์แบบมากเรื่องของเดริงกูยูมันสอนให้เรารู้ว่าเมื่อมนุษย์เราถูกต้อนให้จนมุมหรือต้องเผชิญกับวิกฤตความยากลำบากที่แสนสาหัสศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเรามันจะถูกงัดออกมาใช้อย่างไร้ขีดจำกัดครับกำแพงปัญหาที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งจนเจาะไม่เข้าถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีสติและรู้จักร่วมมือร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราก็สามารถขุดทะลุอุปสรรคนั้นลงไปสร้างโลกใบใหม่สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองและคนที่เรารักได้เสมอครับเป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งและทัชใจมากๆเลยค่ะพี่ต้นการที่เราต้องถอยลงไปอยู่ในที่มืดมิดไม่ได้แปลว่าชีวิตเราจะสิ้นหวังเสมอไปนะคะแต่บางครั้งมันอาจจะเป็นแค่การซ่อนตัวเพื่อฟื้นฟูพลังงานรอคอยเวลาที่เราจะพร้อมกลับมารับแสงสว่างได้อย่างแข็งแกร่งและสง่างามกว่าเดิมต่างหากค่ะคมกริบมากครับน้องมุกพี่เชื่อว่าใครก็ตามที่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเจอทางตันชีวิตมืด8ด้านหรือรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกขังอยู่ในที่มืดมิดลองนึกถึงสปิริตของชาวเมืองเดริงกูยูไว้นะครับขนาดพวกเขาต้องหนีตายไปอยู่ใต้ดินลึก85เมตรพวกเขายังไม่ยอมแพ้ยังขุดโรงเรียนให้ลูกหลานเรียนหนังสือและยังทำไวน์ดื่มสังสรรค์กันได้อย่างมีความหวังเลยครับ ใช่เลยค่ะไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักหนาแค่ไหนอย่าลืมที่จะเอนจอยกับชีวิตและหาความสุขเล็กๆน้อยๆในระหว่างทางที่ต่อสู้กับอุปสรรคด้วยนะคะสำหรับใครที่ฟัง EP นี้จบแล้วเริ่มคันไม้คันมืออยากเห็นภาพของจริงมุกแนะนำให้ลองเสิร์ชคำว่า Derinkuyu Underground City ในอินเทอร์เน็ตหรือใน YouTube ดูนะคะรับรองว่าจะต้องอ้าปากค้างกับความยิ่งใหญ่และสถาปัตยกรรมสุดทึ่งของจริงแน่นอนค่ะต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านจริงๆครับที่อยู่ติดตามดำดิ่งลงใต้ดินลึก85เมตรไปกับเราจนจบในวันนี้ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับตำนานประวัติศาสตร์สนุกๆที่แฝงข้อคิดแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กด like และกดแชร์ให้กับ QMM Podcast ของพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้มุกและพี่ต้นไปหาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกกลับมาพบกับมุกและพี่ต้นได้ใหม่ใน EP หน้านะคะมาคอยลุ้นดูกันว่าเราสองคนจะพาคุณผู้ฟังไปไขปริศนาหรือเปิดวาร์ปที่มุมไหนของโลกอีกสำหรับวันนี้เราสองคนและทีมงาน QMM Podcast ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ